ริการจากผู้รับใช้ของพระองค์นะคะเรียนเชิญคุณธงชัยคุณทองค่ะโฮซาน่าโฮซาน่าโฮซาน่าผมอยากจะถามคุณอ่ะไอ้คำนี้มันหมายความอะไรเพราะคำนี้นะนอกจากผมจำได้นะเป็นคริสเตียนไปโบสถ์คำนี้รู้สึกว่ามันคนเขาพูดกันเรื่อยๆผมตั้งนานนะไม่เข้าใจคำนี้หมายความว่าอะไรเห็นไหมแล้วตะกี้ก็เราก็ร้องเพลง Hosanna to the highest Hosanna Hosanna คำนี้ไม่เป็นภาษาอังกฤษนะผมเลยมีปัญหาเพราะผมรู้ภาษาอังกฤษไอ้คำนี้มันเป็นภาษาพวกฮิบรูภาษาของพวกคนยิวเข้าใช้กันดังนั้นถ้าไม่รู้อะไรก็ถามให้คอมพิวเตอร์นี่มันดีอย่างเดียวนะมีคอมพิวเตอร์ทีนี้ไปไหนก็ไม่มีอะไรนะถามได้ทันทีเลยแล้วโดยเฉพาะตอนนี้ก็มี wireless มี Wi-Fi มีทุกอย่างเลยไปไหนนะหรือว่ามีสมองเคลื่อนที่อยู่ไอ้คำนี้นะแต่ที่ผมว่าเมื่อวานผมโฮซาน่าไหนกันนะพูดกันทุกทีใช่ไหมไอ้คำนี้เป็นภาษาพวกฮิบรูคำนี้คือว่า save now ช่วยรอดตัดวันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ช่วยรอดเดี๋ยวนี้ช่วยรอดเดี๋ยวนี้ช่วยรอดเดี๋ยวนี้นั่นน่ะที่พวกคนยิวเนี่ยวันนี้เป็นวันที่เมื่อ 2,000 ปีก่อนเนี่ยคือคำที่พวกเขาเนี่ยใช้ต้อนรับพระเยซูของเราพระคริสต์ของเราว่าช่วยรอดเดี๋ยวนี้ช่วยรอดตอนนี้ช่วยรอดตอนนี้ช่วยรอดตอนนี้ผมขอว่าพี่น้องนะควรจะตัวจำคำนี้ไว้ในนั้นเนี่ยวันนี้นะเดี๋ยวจะอธิบายให้หน่อยเพราะบางทีไม่รู้เลยว่าอีสเตอร์เนี่ยคืออะไรเทศกาลอีสเตอร์นี่เป็นอะไรส่วนมากคนรู้เลยว่าเทศกาลคริสต์มาสเป็นอะไรนะใช่ไหมถ้าคุณไปถามพวกคนคริสเตียนหรือคนทั่วไปนะคุณชอบหรือว่าคุณรู้ว่าคุณชอบเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลอีสเตอร์ผมว่า100%เลยเพราะว่า60-70 คนเนี่ยเขาบอกชอบคริสต์มาสมากเพราะคริสต์มาสมันเป็นอะไรมันมีความสุขมีความร้องมีแจกของขวัญใช่ไหมสถานการณ์ก็ดีกันเทศกาลเป็นการฉลองวันเกิดของพระเยซูคริสต์ไอ้นี่เป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นคนธรรมดาหรือว่าพวกคริสเตียนนี่ก็วันคริสต์มาสนี่มันคึกคักหน่อยใช่ไหมมันมีสิ่งที่ดีใจแต่ถ้ามันมาอีสเตอร์นี่นะผมว่าน้อยคนนะที่บอกว่ามันมีความสำคัญหรือว่ามีความประทับใจมากหรือว่ามีความร่าเริงมากใช่ไหมฮะคนเราทุกคนเลยเวลาดูเนี่ยเพราะอะไรอีสเตอร์เกี่ยวกับการตายใช่ไหมคริสต์มาสเกี่ยวกับการประสูติการเกิดของพระเยซูฉะนั้นวันเกิดกับวันตายธรรมดาคนก็เห็นไหมชอบวันเกิดมากกว่าวันตายจริงไหมฮะฉะนั้นเลยส่วนมากมันทำให้วันคริสต์อีสเตอร์นี่นะมันไม่ยุติธรรมใช่ไหมเพราะว่าคนธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นมนุษย์มันก็ชอบวันเกิดมากกว่าวันตายฉะนั้นแต่ว่าความจริงนะฮะถ้าคุณจะถามว่าตามหลักการนี่นะตามพระคัมภีร์เนี่ยอันไหนที่สำคัญที่สุดวันอีสเตอร์สำคัญที่สุดสำคัญหรือว่าวันคริสต์มาสสำคัญมีคนบอกวันคริสต์มาสแต่จริงๆนะถ้ามาคิดกันดูนะถ้าไม่มีวันอีสเตอร์นะไม่มีวันคริสต์มาสต้องคิดอยู่จริงไหมถ้าพระเยซูเกิดผมก็เกิดคุณก็เกิดเรามีเกิดมันไม่รู้กี่พันกี่หมื่นล้านคนแล้วไอ้วันนั้นแต่ว่าไม่มีคนไหนเลยนะครับที่จะฟื้นมาจากความตายฉะนั้นถ้าเราเหตุผลจริงๆนะวันอีสเตอร์เนี่ยสำคัญที่สุดถ้าไม่มีอีสเตอร์ไม่มีใครก็ไปฉลองวันคริสต์มาสของพระเยซูจ
จริงไหมใช่ไหมถ้าไม่มีวันอีสเตอร์วันเนี้ยหมดเลยพวกเราก็ไม่ต้องมานักมาโบสถ์แล้วไปอยู่บ้านดีกว่าศาสนาของเราก็ไม่มีก็เหมือนกับศาสนาทุกคนเลยเหมือนกับศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามใช่ไหมผู้นำเขาก็เกิดเหมือนกันแต่ผู้นำเขาตายแล้วก็ไม่ได้เกิดแต่ว่าผู้นำของเราพระเยซูเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดมันผิดกันตรงนี้ฉะนั้นผมขอให้นะพี่น้องนะต่อไปว่าตั้งแต่วันนี้ไปนะเมื่อเราฉลองวันเทศกาลอีสเตอร์นี่นะเราจะต้องพยายามเน้นความสำคัญมากจริงไหมครับผมจำได้โอ้เวลามันเร็วเหลือเกินเมื่ออีสเตอร์ปีก่อนเนี่ยผมมายืนเดี๋ยวตรงนี้นะพระเทศนาให้คุณฟังใช่ไหมไม่รู้คนจะจำได้แต่คนมันความจำไม่ค่อยดีผมเทศนาเกี่ยวคือว่าอะไรความหวังในความว่างเปล่า the promise three promise in the emptiness three emptiness ใช่ไหมถ้ารู้เลยนะคริสต์มาสอีสเตอร์คือว่าว่างเปล่าความว่างเปล่าแต่ว่ามีความหวังถ้าเป็นมนุษย์บอกอะไรว่างเปล่ามีความหวังได้ไงว่างเปล่าก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมอย่างมีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยถ้ากระเป๋าว่างเปล่าก็ไม่มีเงินก็ไม่ดีใช่ไหมถ้าบ้านว่างเปล่าก็ไม่ดีอะไรใช่ไหมถ้าชีวิตว่างเปล่าก็ไม่ดีแต่ว่าถ้าไปดูเลยนะอีสเตอร์นี่มีสิ่งว่างเปล่าอยู่3เนี่ยสิ่งที่1ไม้กางเขนนี่ว่างเปล่า empty cross the cross is empty ใช่ไหมถ้าไปคนไปโบสถ์เห็นนะมีรูปพระเยซูอยู่ในป้ายเขนเนี่ยผมว่าผิดนะเพราะพระเยซูไม่อยู่แล้วนะจริงไหมฮะแต่ผมไปมันทำให้ผมเกาหัวทีส่วนมากไปโบสถ์คริสต์ต่างทุกทีเลยต้องเห็นพระเยซูอยู่ในป้ายเขนแต่จริงๆแล้วไม่อยู่แล้วครับพระเยซูของเราอย่างนี้ถึงจะถูกเนี่ย the cross has to be empty ใช่ไหมฮะไม้เขนเนี่ยจะต้องไม่เป็นว่างเปล่าใช่ไหมสุสานของทุกคนเลยสุสานของพระมหากษัตริย์หรือว่าผู้นำของศาสนาต่างๆยังมีร่างกายเขาอยู่นะยังมีกระดูกอยู่ยังมีไอ้สิ่งที่เหลืออยู่ยังมีเป็นเด็กเท่าไหร่นะเขาเรียกผมก็ไม่รู้เป็นผงฝุ่นอย่างเงี้ยยังมีอยู่ใช่ไหมแต่ว่าพระเยซูของเราสุสานของพระเยซู the empty grave ใช่ไหมฮะ empty นั่นเองว่างเปล่าแล้วเข้าไปในสุสานดูผ้าพันศพของพระเยซูก็ empty ว่างเปล่าเหมือนกันแต่ถ้าไปศาสนาอย่างอื่นนะคุณไปดูเลยไม่เชื่อโดยเฉพาะถ้าคุณไปอียิปต์นะถ้าคุณไปประเทศอียิปต์ไปเที่ยวนะคุณไปนั่นน่ะเขาเรียกมัมมี่ใช่ไหมมัมมี่มันอยู่ข้างในเนี่ยไอ้ที่พันศพไอ้มัมมี่กระดูกมันยังอยู่นะ2-3,000 ปีมันยังอยู่เลยแต่ว่าพระคริสต์ของเราผ้าพันศพ is empty นะว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยไปแล้วดังนั้นนะฮะวันเทศกาลอีสเตอร์เนี่ยสำคัญนะถึงว่ามนุษย์เราดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าพระเจ้าสามารถจะทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาได้ทำในความว่างเปล่านั้นพระเจ้าสามารถจะให้มนุษย์อย่างพวกคุณพวกผมถ้านับถือพระเยซูเรานี่ชีวิตมีความสมบูรณ์ we are full we are not empty ใช่ไหมความว่างเปล่ากับเป็นความอะไรครับสมบูรณ์ไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้วันสำคัญมากโดยเฉพาะนะฮะเนี่ยคือวันเริ่มต้นนะวันเริ่มต้นเทศกาลอีสเตอร์7 วันครับเริ่มต้นวันนี้วันที่วันเริ่มต้นเลยเทศกาลอีสเตอร์วันนี้เริ่มต้นในวันนี้คนธรรมดาคนไม่ใช่คนธรรมดาคนถ้าอยู่อเมริกันพวกฝรั่งนะเขาเรียกว่า the Passion Week นะ the Holy Week เป็นเนี่ยเป็นอาทิตย์ที่สำคัญมากเริ่มต้นวันนี้เลยเขาเรียกว่าบางทีเขาเรียกว่า Palm Sunday เนี่ยไอ้ต้นไอ้ดอกไม้นี่ที่คุณเห็นไอ้กิ่งไม้เนี่ยเขาเรียกว่า Palm Sunday บางทีเขาเรียกว่า Palm Sunday เหมือนกันบางทีวันนี้เมื่อ 2-3 ปีก่อนวันนี้ก็เรียกว่า Triumphant Entry คือว่าการภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยดีการเข้าเมืองด้วยชัยชนะ2 ชัยชนะเข้าใจไหมฮะวันนี้นะถ้าคุณ
ย้อนหลังไป2,000 ปีก่อนเนี่ยคุณยืนอยู่ในถนนเยรูซาเล็มนี่นะวันนี้คือวันฉลองชัยชนะของพระเยซูไม่ใช่วันเศร้าเนี่ยเราคิดอยู่นะนั่นให้คุณชิดสมองดูเลยย้อนหลังไปเลยพวกคุณจะได้รู้อ๋อเขาร้องเพลงอย่างนี้เรามาโบสถ์นี้มันไม่ใช่มาว่างเปล่านะไม่ใช่ว่ามีอะไรวันนี้วันฉลองชัยชนะของพระเยซูเป็นวันที่สำคัญมากแล้วผมจะให้ดูนะแค่ว่าวันนี้เริ่มต้นวันนี้คุณจะดูถึงสำคัญมากเลยนะพระคัมภีร์บทใหม่เนี่ยแมทธิวก็มีเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้มัทธิวบทที่21ข้อ1ถึงข้อ17มาโคบทที่11โลกาบทที่19ยอห์นเพราะมันสำคัญมากเลยสาวกทั้ง4คนนี้เลยต้องเขียนเรื่องนี้ไว้ให้พวกเรารู้ให้มันละเอียดถึงบอกนะถ้าพระคัมภีร์เน้นเรื่องอะไรนะแต่ว่ามันต้องสำคัญมากฉะนั้นเหตุการณ์ในวันนี้วันเข้าเมืองฉลองชัยชนะวันนี้สำคัญมากเลยคุณไปอ่านดูเนี่ย4 The Four Gospel recorded สำคัญมากวันฉลองเข้าเมืองชัยชนะของพระเยซูโอเคแต่วันนี้เราจะเน้นดูบทมัทธิวบทที่21โอเคเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวไปอีกอันนึงเนี่ยวันอาทิตย์สุดท้ายของพระคริสต์เริ่มต้นวันนี้วันนี้มีอะไรบ้างวันนี้วันอาทิตย์เมื่อ 2,000 ปีก่อนนี้พระเยซูเดินทางเข้าไปในเมืองเยรูซาเล็มวันจันทร์ถึงวันพุธพระเยซูก็ใช้ชีวิตอยู่ในพระวิหารใช่ไหม The Temple Jesus was in the Temple นะใช่ไหมหรือว่าสอนJesus เป็น teacher ใช่ไหมสอนแล้วก็เข้าไปถึงพระวิหารเข้าไปเห็นอะไรพวกนั้นมันใช้พระวิหารเป็นคล้ายๆเป็นอะไรเนี่ยใช้เป็นทำการค้าเป็นเปิดเป็นร้านค้าก็เลยในวัดในโบสถ์ในพระวิหารพระเยซูเลยโอ้โหเลยกวาดพระวิหารเนี่ยมันก็รหัสพระเยซูรู้ว่าตัวจะตายก็มีอะไรก็เรียกอะไร The Last Supper คืออะไรนะภาษาไทยเรียกอะไรมหาสนิทโอเคมีมหาสนิทกับสาวก The Last Supper นะพอรู้แล้วตอนเย็นก็ถูกจับวันพฤหัสใช่ไหมวันศุกร์ถูกตึงแมงเขนตอนบ่ายวันเสาร์เข้าไปในฝังเลยวันอาทิตย์ตอนเช้าขึ้นมานั่นคือการสรุปเลยผมว่าอาทิตย์นี้นะผมให้คุณนี่นะนั่งหรือว่าจิตใจนี่นะพยายามจะให้ก็ตั้งใจคิดแบบพระเยซูทำอะไรนะผมจะทำให้คุณนี่นะสามารถฉลองเทศกาลอีสเตอร์ด้วยความมีความหมายมากยิ่งขึ้นไม่ใช่รอมาถึงวันอาทิตย์แล้วก็มาคิดนะตอนนี้ค่อยๆคิดเลยคุณจะได้เข้าใจว่าความสำคัญอาทิตย์หน้าที่คุณมาเนี่ยมาเพราะอะไรไม่ใช่ปุ๊บตื่นขึ้นมาอย่างนี้นอนหลับก็ทั้งอาทิตย์ก็ตื่นไม่ใช่ค่อยคุณคิดดูโอเคตอนนี้คุณก็รู้เลยนะสถานการณ์เบื้องหลังของวันนี้คืออะไรก่อนหน้านี้พระเยซูก็อีก 2-3 วันก่อนหน้าผมว่าอย่างน้อยๆภายในอาทิตย์นี้นะพระเยซูก็ทำสิ่งที่ว่าถ้าคุณไม่สนใจก็ไม่รู้นะคือผมอ่านพระคัมภีร์มาไม่เคยเจอเลยเจออย่างเดียวคือยอห์นนี่บอกว่าก่อนที่พระเยซูจะเดินทางเข้ามาเยรูซาเล็มนี่นะพระเยซูไปช่วยลาซารัสให้ฟื้นขึ้นมาจากความตายโอเคคุณเข้าใจไหมฮะอย่างนี้ก่อนที่พระเยซูเข้ามาเนี่ยเขารู้ละโอ้โหพระเยซูนี่ไปช่วยลาซารัสตายใช่ไหมฮะลาซารัสเป็นคนที่ถ้าเป็นพระคัมภีร์ใหม่คือคนแรกเลยนะผมตายแล้วพระเยซูให้เขาออกมาเลยใช่ไหมเพราะพวกนี้มันก่อนที่พระเยซูมาเนี่ยพวกนี้มันเกิดอะไรผิดแล้วก่อนที่พระเยซูเดินทางเข้ามา
เยรูซาเล็มเนี่ยพวกนี้ก็รู้หรอกพระเยซูนี่มันจริงๆต้องเป็นพระเจ้าแน่ๆนะสามารถที่จะมีแต่พระเจ้านะสามารถที่จะช่วยให้คนตายเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปอ่านแมทธิวบทที่21เรายังไม่ได้รู้แบ็คกราวด์หรือว่าอะไรเบื้องหลังอะไรถึงกับพวกนี้มันมาถึงมันยอมนับถือว่าพระเยซูตอนนี้ใช่แล้วเป็นพระเจ้าแน่ถึงจะบอกโฮซานาโฮซานาต้อนรับพระเยซูอย่างเป็นพระเจ้าไม่ใช่เป็นคนธรรมดาเพราะว่าแต่ก่อนนี้นะพระเยซูในระยะ 2-3 ปีที่พระเยซูทำพันธกิจนะพระเยซูบอกให้อะไรรู้ไหมบอกให้ลูกศิษย์เงียบๆนะอย่าไปบอกใครสิ่งที่ฉันทำนะอย่าไปบอกให้ใครฟังเก็บไว้เป็นความลับแต่วันนี้นะพระเยซูบอกทุกคนควรจะรู้แล้วว่าฉันนี่แหละใช่เป็นพระเจ้าที่แท้ๆเนี่ยตอนนี้พระเยซูไม่ปิดแล้วเปิดให้ทุกคนรู้เลยเขารู้แล้วว่าภายในอีก6 วันหรือไงนะ5 วัน6 วันก็ตายแล้วฉะนั้นความลับนี้ไม่ปิดแล้วให้คนรู้แล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเห็นไหมเนี่ยแมทธิวบทที่21ข้อ 1ข้อ 2ข้อ 3เนี่ยเป็นพระคัมภีร์ที่เราจะได้มาศึกษากันวันนี้หัวข้อที่ผมจะเทศนาหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กับพวกคุณในวันนี้คือลูกลาไม่ใช่แบบนั้นลูกลาในแผนการของพระเจ้าถูกก็แบบไม่รู้เลยฮะเดี๋ยวลูกลาในแผนการของพระเจ้าเพราะตามมาเจอแล้วนะพระอีสเตอร์ใช่ไหมเราส่วนมากจะเพ่งเล็งเกี่ยวกับชีวิตของพระเยซูใช่ไหมทุกวันเลยพระเยซูเข้ามานี่พระเยซูกวาดล้างพระวิหารพระเยซูสอนพระเยซูทำพระมหาสนิทพระเยซูถูกตรึงกางเขนใช่ไหมส่วนมากเราก็คิดอย่างนี้แต่วันนี้ผมจะให้คุณกลับมาอีกข้างหนึ่งนะข้างหลังเนี่ยดูลูกลาในแผนการของพระเจ้าเพราะเราก็รู้แล้วพระเยซูนี่เป็นพระเจ้าพระเยซูในแผนการของพระเจ้าแต่วันนี้ผมจะมาให้พวกคุณนี่นะคิดดูลูกลาของพระเจ้าลูกลาในแผนการของพระเจ้าคืออะไรเดี๋ยวลองไปแมทธิวหน่อยดิเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันแมทธิวบทที่21ช่วยกันหน่อยพร้อมจงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้าทันทีท่านจะพบแม่ลาตัวหนึ่งผูกอยู่กับลูกของท่านจงแก้จูงมาให้เราถ้ามีอะไรว่าอะไรแก่ท่านจงว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องประสงค์แล้วขอจะปล่อยให้มาทันทีตะกี้ผมก็ให้แบ็คกราวด์เลยนะตอนที่จะมาถึงบทนี้พระเยซูเนี่ยเดินทางจากเมืองเบธานีก็คืออยู่ทางฝั่งตะวันออกเลยไงของเยรูซาเล็มนะจะอยู่ในภูเขาพระเยซูนี่ก็เดินทางเข้ามาแล้วนะลงมาจากภูเขาเนี่ยก็คือผมไม่มีแผนที่ให้ดู คุณต้องทำตามฟังเนี่ยเมาส์ออลิฟเนี่ยภูเขาโอลิฟแล้วก็เมืองเบธานีก็คือใครคือเมืองที่ลาซารัสแมรี่แล้วก็มาตาเลยเนี่ยพี่น้อง3 คนนี้จำได้ไหมฮะแล้วตอนก่อนเนี่ยพระเยซูช่วยชีวิตเขาให้ชีวิตของลาซารัสกลับมาตอนนี้พระเยซูก็ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาเยรูซาเล็มก็ไปแวะบ้านเนี่ยนะตอนนี้พระเยซูก็เดินเข้ามาแล้วลงมาจากภูเขาแล้วก่อนจะมาถึงภูเขาก็อะไรลงมาถึงเกือบจะลุกใช่ไหมเข้าตัวเมืองเยรูซาเล็มพระเยซูก็ให้สาวกลงไปหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้านี้นะเราบอกเลยว่าจะพบอะไรจะพบแม่ลาตัวหนึ่งผูกอยู่กับลูกของมันบางครับที่นี่เป็นผมว่าเป็นแห่งแรกเลยนะตอนแรกผมรู้ว่ามีลาอยู่ตัวเดียวแต่จริงๆมี2 ตัวนะมีแม่ลากับลูกลาคุณจำได้ไหมถ้าคุณไม่อ่านพระคัมภีร์หลายๆเล่มนะแล้วมาคล้ายๆมาเสริมกันนะคุณไม่รู้
คุณรู้ว่ามีลายตัวเดียวแต่จริงๆมี2ตัวใช่ไหมฮะมีอะไรครับมีแม่จะมีลูกมีแม่ลากับลูกลาถ้าไปอ่านลูกอ่านมาร์กอ่านจอห์นคุณอาจจะเห็นมีลาตัวเดียวภาษาอังกฤษบางทีก็เรียกดองกี้บางทีก็เรียกโคนะโคคือลูกลาดองกี้อาจจะเป็นแม่ลาใช่ไหมแต่จริงๆมันมี2ตัวนะถ้าจริงๆนะถ้าไปสร้างหนังนะควรจะมีลา2ตัวลาที่พระเยซูนั่งอยู่นี่นะในหลังเนี่ยคือลูกลาแล้วแม่ลาผมใส่นะถ้าผมคิดนะถ้าผมวาดภาพนะเพราะผมไม่ได้อยู่ที่นี่ถ้าผมคิดดูนะไอ้แม่ลานี่มันต้องนำหน้านะลูกลาไอ้ลูกลาอยู่ข้างหลังทำไมครับไอ้ลูกลามันต้องเดินตามแม่คนนี้เก่งมากเลยใช้สมองใช่ไหมเพราะลามันดื้อลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดื้อด้านเหลือเกินถ้าไม่เห็นแม่นำนะมันไม่ตายมันยืนนะถึงบอกพระเยซูพระคัมภีร์นี่มีเหตุผลนะถ้าเขียนบอกแม่ลาแม่มันดื้อแล้วมันก็พระเยซูเดินได้นะแต่ก็มีนะแม่ลาลูกลาตามผมจะให้คุณดูนะผูกอยู่กับลูกของมันหลังจากที่เจอแล้วจูงมาให้เราโอเคถ้าใครถามก็บอกว่าโอเคตอนนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมบางทีผมก็คิดดูทำไมพระเยซูเข้ามาเมืองทำไมต้องไปนั่งลาขี่ม้าไม่ดีเหรอขี่ม้ามันรู้สึกมีอำนาจมากเพราะม้าเป็นสัตว์ที่แสดงว่าคนมีอำนาจมีพลังมีความสำเร็จใช่ไหมเข้ามาในเมืองแต่ขี่ลาเนี่ยมันรู้สึกมันไม่เข้าถ้าขี่ม้าขาวมันยิ่งเก่งม้าดำม้าขาวคนนี้ใช่ไหมแต่พระเยซูไม่เอาพระเยซูให้กับเอาลูกลาก็รู้แล้วที่ผมบอกแล้วเป็นสัตว์ที่อ่อนแอดื้อด้านไม่มีพลังใช่ไหมแต่พระเยซูเลือกอันนี้ขึ้นทำไมครับทำไมพระเยซูในโอกาสที่ใครประกาศการเป็นพระเจ้านี่นะเข้ามาแล้วก็นั่งหลังผมคิดว่าถ้าคุณอ่านไปนะคุณรู้เลยที่พระเยซูทำอย่างนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่าเป็นคำพยากรณ์ของซักคารายใช่ไหมพยากรณ์ซักคารายเป็นอะไรนะ prophet เนี่ยผู้เผยพระวจนะผู้อะไรนะผู้เผยพระวจนะผู้เผยพระวจนะโอเคผู้เผยพระวจนะผู้เผยวจนะคนนี้500 ปีก่อนนี้เขาเขียนไว้ในพระคัมภีร์เก่าซักคารายเขาบอกว่ากษัตริย์จะมาเข้าในเมืองเยรูซาเล็มนั่งหลังลาไม่ใช่นั่งมาถ้าพระเยซูนั่งมานี่นะผิดเพราะไม่ตามคำของพระคัมภีร์ใช่ไหมฉะนั้นพระเยซูจะต้องทำทุกอย่างจะต้องทำตามที่เขาว่าประกาศมาล่วงหน้าพยากรณ์มาเลย500 กว่าปีนี่นะแสดงว่าคำนี้มันต้องจริงแน่แล้วถ้าพระเยซูทำอย่างนี้ไอ้พวกประชาชนน่ะที่มันเป็นคนยืนมันก็รู้เลยมันรู้ทันทีเลยคนนี้ที่เข้ามานี่เป็นกษัตริย์แน่ๆเห็นไหมพวกไอ้ยืนไม่โง่นะมันรู้นะมันอ่านพระคัมภีร์มานะมันรู้ทันทีเลยคำนี้เมื่อ530 กว่าปีก่อนนี่นะ prophet ซักคารายซาคาเรียหรือซาคาเรียโอเคซาคาเรียภาษาไทยโอเคซาคาเรียก็พยากรณ์นะถึงบอกพระเยซูวันนี้มาก็เพื่อจะทำให้ความอะไรพยากรณ์เกิดผลนะนั่นแหละนะที่สองนั่นคือเหตุผลที่พระเยซูนี่เลือกมาคุณก็ดูดิครับพระเจ้านี่นะทำความเรียกว่าแผนการของพระเจ้าโดยการใช้คนธรรมดาใช้สัตว์ธรรมดาใช้ลูกหลานไม่ใช่แม่ลาเลยลูกหลานที่ว่าอ่อนแอที่สุดอันนี้มันมีความหมายอะไรครับ What's the meaning นะถ้าพระเจ้าสามารถจะใช้ไอ้ลูกลาที่อ่อนแอ
ลูกลานี่ธรรมดาคุณไม่รู้คุณคุณคุณเคยเข้าไปใกล้ๆลูกลาหรือพวกลามันเหม็นเลยเหม็นก็เหม็นดื้อก็ดื้ออ่อนแอก็อ่อนแอใช่ไหมฮะแต่ว่าพระเจ้าสามารถจะใช้ลูกลามาทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จอันนี้ผมถามคุณคุณกับผมก็เหมือนกันนะผมดูแล้วไอ้ลูกลาตัวนี้เหมือนผมเหมือนกันผมไม่มีความสามารถมากผมก็เป็นคนอ่อนแอภาษาไทยผมยังพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถึงแม้ผมเป็นคนไทยภาษาไทยผมไม่ค่อยรู้จริงอ่านมันก็พีผมเป็นไงมันอ่านไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยถนัดเพราะไม่ได้ใช้มาตั้ง40 ปีถึงเราอยากจะพูดแต่พูดไม่เป็นแต่พระเจ้าสามารถจะใช้คนอย่างผมพูดก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะเรียนผมก็ไม่ได้เรียนมามากพระคัมภีร์นี่ไม่ได้จบโรงเรียนเซมินารีโรงเรียนสอนพระคัมภีร์สารศาสตร์โอเคนี่เราเรียนโอเคแต่พระเจ้าสามารถจะเนี่ยเมื่อปีก่อนนี้พระเจ้าใช้ผมกลับมารับใช้พระเจ้าที่นี่ถ้าเขาบอกผมไม่มีทางเนี่ยเวลาผมไปเทศนาทีโอ้โหไม่รู้นะผมต้องนั่งแปลภาษา2 ภาษาเพราะภาษาผมต้องใช้ Google ให้มันแปลไงยากนะผมต้องใช้2 หัวเลยทำ2 ทีแต่พระเจ้ายังใช้ผมได้ผมคิดว่าผมพูดเนี่ยเทศนานี่คุณเข้าใจได้แล้วคุณคือใครครับคุณก็เหมือนกับผมนะอาจจะเป็นคนธรรมดาเหมือนผมใช่ไหมทำงานไม่ใช่ว่าเงินเดือนก็ไม่มากไม่เท่าไหร่ใช่ไหมการศึกษาไม่มากแต่พระเจ้าสามารถจะใช้คนได้เหมือนกับพระเจ้าใช้ลาด้วยฉะนั้นวันนี้ผมว่าดีนะครับหัวข้อนี้ลูกลาในแผนการของพระเจ้าผมดูทุกคนเลยเนี่ยเป็นลูกลาเนี่ยแต่พระเจ้าเรานี่ไอ้นี่ใช้มาใช้ลูกลาในนี้ทำให้ผลนี่นะมีกำลังใจเลยพวกคุณก็เหมือนกันคุณจะมีกำลังใจดีขึ้นอย่าไปกลัวไม่ได้อ่านพระคัมภีร์มาตั้งนานเลยนี่เนาะเทศนาก็ไม่ได้นะโมทนาหรืออะไรสวดมนต์ก็ไม่เป็นเนี่ยบางคนถามไม่กล้าเลยกลัวใช่ไหมไม่กล้าเป็นพยานในพระเจ้ากลัวใช่ไหมดูผ่านเดินไปผ่านในวัดนี่โอ้โหตึกมันสูงก็เริ่มเลยพวกเราอาทิตย์เดียวสู้ไม่ได้นะใช่ไหมฮะบางทีเดินเหมือนอย่าไปยุ่งสู้ไม่ได้ถ้าพูดไปมากเดี๋ยวมันมาทำร้ายเราเผาโบสถ์เราใช่ไหมได้ยินข่าวถึงบอกเงียบๆดีกว่าเรามาถึงแล้วก็รีบหลบออกไปเลยก่อนที่มันจะเห็นเราเดี๋ยวมันทำร้ายเราแต่ว่าพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าที่เข้มแข็งมีกำลังใช่ไหมเนี่ยสามารถฟื้นมาจากความตายได้ศาสนาอื่นไม่มีครับมีแต่ว่าผู้นำเขาตายไปไม่มีความหวังแต่ศาสนาเราดังนั้นวันนี้ผมอยากจะว่าเราจะเป็นลูกลาเนี่ยมันมีเคล็ดลับอย่างไรบ้างถ้าผมบอกคุณเป็นลูกลาถ้าไม่ให้คำวิธีการให้คุณฟังนี่มันจะเป็นยังไงเรามาดูนะครับเดี๋ยวกลับไปหน่อยกลับไปนิดได้ไหมนะสิ่งสำคัญ3 ประการที่ทำให้เราเป็นลาในแผนการเป็นลูกลาไม่ใช่หนึ่งคุณจะต้องถูกเลือกพระเจ้าต้องเลือกคุณไม่ใช่ว่าอาจารย์หมอหรือว่าคุณอ้อหรือคุณปุ้ยหรือคุณฝ้ายบอกคุณเป็นลูกลารับใช้พระเจ้าไม่ได้คนที่จะเป็นรับใช้พระเจ้าคนที่เป็นลูกลาของพระเจ้านี่จะต้องถูกเลือกมาผมไม่ได้ถูกแต่งตั้งใครแต่งตั้งให้มาไม่ผมอยากจะมาเราทุกคนเนี่ยอย่างไอ้ลูกลาตัวนั้นน่ะพระเยซูต้องเลือกนะต้องบอกไปตรงโน้นนะก็จะเจอไม่ใช่ไปที่อื่นนะไม่ใช่บอกสาวกไปตลาดแล้วเจออะไรก็ได้ลาตัวไหนก็เอามาไม่ใช่อย่างนั้นนะไอ้ลาตัวนั้นน่ะลูกลาตัวนั้นพิเศษมากเลยลูกลาตัวนั้น they have to be selected
The donkey have to be selected. In order to be the donkey in God's plan, you must be selected. เข้าใจไหม You have to be selected. That's the only code. นะเป็นลูกหลานตัวเดียวอยู่ตรงนั้นอยู่หมู่บ้านตรงนั้นพระเยซูไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปเลือกตัวไหนก็ได้ไปซื้อที่ไหนไปซื้อสีดำสีขาวเนี่ยต้องไปเลือกลูกหลานแล้วลูกหลานนั้นมันอยู่ตรงนู้นผูกไปด้วยแล้วคุณเอาตัวนั้นใช่ไหมครับรับใช้พระเจ้าถ้าเราจะอยู่ในแผนการของพระเจ้าเราจะต้องพระเจ้าต้องเลือกเราไม่ใช่เราเก่งถึงบอกนะคนที่พระเจ้าเลือกนะจริงๆนะไม่เก่งเลยผมยกตัวอย่างให้คนแรกพระเจ้าเลือกพระคัมภีร์เก่าคือใครครับโมเสสนี่เป็นพระเจ้าเรียกมาเป็นผู้นำของชนอิสราเอลเพื่อจะออกมาจากประเทศอียิปต์ใช่ไหมนะตอนนั้นเป็นทาสอยู่ในอียิปต์พระเจ้าเรียกโมเสสไม่ใช่เป็นโอ้โหแข็งแรงหรือว่ามีอำนาจมากนะโมเสสคำแรกเลยบอกอะไรมันเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรติดอ่างโมเสสที่พูดไม่ค่อยดีนะโอเคไม่แบบชาวนาอะไรเลยติดอ่างคนติดอ่างพระเจ้าเลยบอกเอาไอ้อารอนเพื่อนพี่เขาเองไปช่วยพูดกันเลยเห็นไหมโมเสสนี่ก็เหมือนผมแต่ผมไม่ติดอ่างแต่ผมภาษาไทยมันไม่ค่อยชัดก็คล้ายๆพวกคุณอาจจะพูดไม่ค่อยได้นะบางทีพูดแล้วมันหน้าตกๆเนี้ยไม่ยอมเงยหน้าไม่เป็นไรนะคุณยังมีความหวังอยู่พระเจ้าเลือกคนที่อ่อนแอคนที่สองพระเจ้าเลือกใครอับราฮัมเวลาพระเจ้าเลือกเขาอะเขาอายุเท่าไหร่ครับฮะเกือบ100อะเชื่อไหมพระเจ้าตอนที่ไปเรียกอับราฮัมมานี่นะมันอายุ90กว่าแล้ว God can use an old man like Abraham. God can use the guy who cannot speak like Moses. God use an old man. So คุณพิสารคุณแก่แล้วยังมีความหวังไม่ถึง90ใช่ไหม God can use you. Okay? Amen. ถูกต้องอย่าไปว่าปลดเกษียณนะคำว่าปลดเกษียณนี่ไม่มีใน Dictionary ของพระคัมภีร์นะไม่มีใครอนุกรมใช่ไหมเขาเรียกอนุกรมพจนานุกรมของพระเจ้านะผมบอกคนไหนบอกโอ๊ยปลดเกษียณแล้วแก่แล้วลุงชาญไม่ปลดเกษียณนะโอเคไม่มีคำนี้เลย you have no retirement in God's kingdom จริงไหม not 65-60ปลดเกษียณไม่มีครับโอเคพระเจ้าเลือกคนแก่ครับ so good พระเจ้าเรียกผู้หญิงใครครับตอนนั้นพระเจ้าเรียกผู้ชายไม่มี there is no prophet เห็นไหมตอนนั้นน่ะ prophet นี่เรียกอะไรนะครับผู้เผยวจนะไม่มีผู้เผยวจนะเป็นผู้ชายพระเจ้าเรียกเดบราคือผู้หญิงนะผู้เผยวจนะเป็นผู้หญิงผู้ชายใช้ไม่ได้อ่อนแอไม่ยอมทำขี้เกียจเรียกผู้หญิงเป็นผู้นำถึงบอกพระเจ้าเรานี่ไม่ใช่ว่าลำเอียงนะยังใช้ผู้หญิงนะพระเจ้าใช้ผู้หญิงใครโอ้เยอะแยะเลยเอสเตอร์ใช่ไหมเอสเตอร์ตอนนั้นมันจะพวกยิวนี่จะถูกฆ่าตายหมดแล้วพระเจ้าใช้ผู้หญิงใครช่วยประเทศชาติให้รอดมาได้โอเคพระเจ้าใช้น้องอายุเท่าไหร่พระเจ้าใช้เด็กก็พระเจ้าใช้เดวิดอายุเท่าไหร่ผมว่า10 กว่าขวบนะ10 กว่า11 12 13เนี่ยไปสู้กับใครครับโกลิอัทนี่ตัวเบลอเลยไม่มีใครสู้มันได้ทุกคนมันหนีหมดพระเจ้าบอกเดวิดเอาหนังสติ๊กเนี่ยไปเวียงแล้วฆ่ามันตายโอ้โหดาบมันถือไม่ได้เลยก็เลยตัดหัวมันยังไงพระเจ้าใช้เด็กดังนั้นเด็กๆอย่าว่าเฮ้ยผมอายุไม่เท่าไหร่ไม่มีประสบการณ์เรียนรู้ไม่ได้พระเจ้าสามารถใช้คุณได้แต่ว่าคุณก็ต้องไปถูกเลือกมาฉะนั้นเป็นเด็กเป็นเล็ก
อย่าว่าขี้เกียจอย่าว่าให้ผู้ใหญ่ทำไปเถอะเรานั่งดูดีกว่าไม่ใช่เด็กก็ใช้ได้พระเจ้าใช้ทุกคนถ้าคุณต่อไปเรื่อยๆโอ้บางทีคุณเป็นอะไรบางคนผู้เผยวจนะนะมีภรรยาเป็นโสเภณีพระเจ้ายังใช้ได้มีนะ I think ว่าเองมัสนะหรือโฮเซียนะเป็นอะไรโสเภณีภรรยาเป็นโสเภณีถ้าคุณบอกโอ้โหถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นศิษยาภิบาลที่โบสถ์นั้นภรรยาคุณเป็นโสเภณีหน้าคุณยังไปไหนเสียหน้าเลยแต่พระเจ้าใช้คนอย่างนี้ถึงบอกลาทุกอย่างในแผนการพระเจ้าคุณไปได้แต่ต้องพูดด้วยกันต่อไปหน่อยมันต้องเวลาตัวนั้นนะครับมันจะต้องถูกจัดการล่วงหน้าเวลาตัวนั้นน่ะมันต้องอยู่ที่นั้นใกล้ๆก็เหมือนกับเราครับใช่ไหมถ้าเราจะรับใช้พระเจ้าอยู่ในแผนการของพระเจ้าถ้าเราไปผมรู้ว่าไปที่ไม่ถูกทางนี้คุณจะอยู่ใกล้ๆที่ในแผนการของพระเจ้าเห็นไหมคุณต้องเตรียมการล่วงหน้าไว้ถึงแม้พระเจ้าไม่ใช่คุณตอนนี้ไม่ใช่คุณนอนอยู่บ้านบอกตอนนี้เรายังเด็กอยู่เรายังแก่อยู่เราไม่พร้อมคำที่ผมได้ยินบ่อยจะถามทุกคนเราใช้พระเจ้าหน่อยสิยังตอนนี้ยังไม่พร้อมอยู่ไอ้คำวันนี้ผมฟังแล้วถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ไม่มีทางไอ้คำว่าไม่พร้อมหรือว่าไอ้คำที่คนใช้ชอบใช้ญาติพี่น้องผมชอบคนใช้ดีกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมอยู่ผมฟังแล้วอะไรว่ายังไม่พร้อมจริงๆนะจะช่วยเขาได้นะตอนนี้ยังไม่พร้อมยังไม่สะดวกถ้าคุณจะเป็นลาพระเจ้าแต่คำวันนี้ไม่ได้คุณต้องเตรียมการล่วงหน้าใช่ไหมถึงแม้พระเจ้าไม่ใช่คุณควรจะมาโบสถ์มาเรียนพระคัมภีร์ใช่ไหมน้องๆไปแคมป์ใช่ไหมไปการพระคอนเสิร์ตถึงแม้ยังไม่รู้เรื่องอะไรไปเตรียมไว้ใช่ไหมไม่ยอมปุ๊บเดียวมาเลยพระเยซูก่อนจะมาถึงวันนี้นะต้องเตรียมการ3 ปีนะต้องไปทำพันธกิจมาตั้ง3 ปีแล้วใช่ไหมพระเยซูต้องใช้ชีวิตเตรียมการถึงวันนี้อาทิตย์นี้ต้องเตรียมการล่วงหน้าถ้าไม่เตรียมการใช่ไหมโอเคต้องถูกเลือกมาโอเคต่อไปเห็นไหมทุกคนเลยครับคุณยังไม่รู้ว่าวันนี้คุณเป็นอะไรแต่พระเจ้ารู้แล้วพระเจ้ารู้แล้วในรู้หน้าเลยสักวันหนึ่งคุณต้องมารับใช้พระเจ้าไม่ใช่ดาวสุ่มนะพระเจ้ารออย่างพระเยซู535 ปีซาคาริยาก็บอกแล้วพระเยซูนี่จะไปเป็นกษัตริย์500 กว่าปีพระเยซูพระเจ้าเรานี่นะสามารถจะรู้ล่วงหน้าไม่รู้เป็นพันล้านปีฉะนั้นพระเจ้ารู้คุณโอเคเนี่ยต่อไปยอนพระเจ้าเลือกเรานะไม่ใช่คุณเลือกยอนบอกว่าอะไรครับเราได้เลือกท่านทั้งหลายเราคือพระเจ้าเลือกคุณมาก่อนที่จะมารับใช้พระเจ้าฉะนั้นพระเจ้ารู้แล้วฉะนั้นคุณอย่าแบบว่าปฏิเสธครับพระเจ้ารู้แล้วว่าคุณจะต้องเป็นคนรับใช้พระเจ้าแล้วพระเจ้าเลือกคุณมาโอเคประการที่2ประการที่2คือว่าจะต้องถูกแยกออกมาจากโลกมารับใช้พระเจ้าไอ้คำนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sanctify you have to be selected you have to be sanctify คือผมว่าคัดเลือกออกมาเป็นผู้บริสุทธิ์ถ้าเป็นภาษาไทยเขาบอกว่าคุณจะต้องเป็นผู้ที่แยกมาจากโลกเนี่ยความชั่วหรืออะไรเนี่ยมาเป็นคนบริสุทธิ์ถ้าคุณไม่เป็นบริสุทธิ์คุณไม่แยกจากโลกบาปโลกชั่วพระเจ้าใช้คุณไม่ได้พระเจ้าไม่สามารถใช้คนที่เขาเรียกว่าคนไทยเขาบอกโสกปรกกันคนคนนั้นต้องเป็นคนบริสุทธิ์ใช่ไหมฮะเนี่ยอาจจะเนี่ย sanctify you have to be called out
you have to be sanctified from the world ใช่ไหมคัดเลือกออกมาแล้วไม่คัดเลือกไปเฉยๆคุณจะต้องเตรียมการต้องนี่นะอย่างเป็นนักกีฬาเขาเลือกคุณมาแล้วแต่ตอนนี้คุณต้องซ้อมใช่ไหมสูบบุหรี่ก็ไม่ได้กินเหล้าก็ไม่ได้อย่างนั้นน่ะก็เหมือนกับนักกีฬาใช่ไหมคุณไปมั่วสุมกับสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้คนถ้าคุณเป็นคนที่พระเจ้าเลือกออกมาคัดออกมาล่วงหน้าคุณจะต้องเดินทางบริสุทธิ์ you have to be pure you have to be sanctified okay ต่อไปในพระคัมภีร์ของเราบอกใช่ไหมไอ้ลาตัวนั้นน่ะมันจะต้องเป็นลาที่อะไรครับไม่เคยมีคนขี่เลย แสดงว่าไอ้ลาตัวนั้นน่ะมันเป็นลาบริสุทธิ์ถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกว่าไม่ได้แต่งงานเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ไอ้ลาตัวนั้นไม่เคยมีคนขึ้นขี่เลยนั่นแหละคือลาเฉพาะที่พระเจ้าจะสอนใช้ได้ใช่ไหมเพราะไอ้พวกยิวเนี่ยมันมีสัตว์ต่างๆมันต้องมีสีไม่มีขาต้องสมบูรณ์ใช่ไหมไม่เป็นพิการเหมือนกับไอ้ลาตัวนี้จะต้องเป็นลาที่บริสุทธิ์โอเคต้องมีบริสุทธิ์โอเคต้องมีการเตรียมตัวลงหน้าต่อไปข้อที่3เห็นไหมทูทิโมธีเมื่อเราจะรับใช้พระเจ้าชำระตัวให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ชั่วอะไรเงี้ยคัดไว้แล้วเตรียมไว้ทุกอย่างนี่เป็นต่อไปเรื่อยๆข้อที่3เราเป็นอะไรของเราต้องเต็มใจรับพระเจ้า you have to be selected you have to be sanctified you have to be satisfied you have to be willing ใช่ไหมถ้าเป็นลูกหลานถ้าเราไม่ยอมไม่มีความเต็มใจใช่ไหมก็ไม่ได้พระเจ้าไม่เหมือนไอ้นี่ถ้าลาตัวนั้นถ้ามันไม่มีแม่มันโจงมันเดินทางพระเยซูใช้ไม่ได้พระเยซูเดินหน้ามันถอยหลังมันต่อสู้ต่อต้านดื้อเหมือนกันถ้าเราเป็นสาวกของพระเยซูถ้าเราดื้อเราด้านเราไม่เชื่อฟังเราไม่เชื่อฟังศิษยาภิบาลเราไม่เชื่อครูบาอาจารย์เราไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่เราไม่เชื่อฟังพ่อแม่เราไม่เชื่อฟังคนอื่นเห็นไหม cannot be ลูกหลานของพระเจ้านะเราต้องเต็มใจพระเจ้าคุณไม่ต้องเก่งแต่คุณต้องเป็นคนเต็มใจที่จะรับใช้พระเจ้าใช่ไหม special code โอเคต่อไปครับดีฉะนั้นเวลาอะไรเราต้องศึกษาแสดงตัววันนี้ภาวนาหรือว่าเราจะต้องเป็นอะไร approve workman not ashamed เราจะต้องไม่อายเวลาไปจะรับใช้พระเจ้าเราต้องไม่อายเราต้องไม่กลัวใช่ไหม a workman are not ashamed ไหมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยน้ำแดงไม่ละอายไม่ต้องละอายแยะไม่ต้องกลัวถึงแม้โบสถ์เราจะมีคนน้อยโบสถ์เราจะไม่มีชื่อเสียงเหมือนโบสถ์อื่นโบสถ์เราจะไม่มีตึกใหญ่ๆแต่เราไม่ละอายเป็นลูกลาเราต้องไม่ละอายเพราะโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ของพระเจ้าเข้าใจไหมครับต่อไปถวายตัวนี่ลงถวายตัวแต่พระองค์โอเคต่อไปจบแต่ว่าเราทำอะไรทุกอย่างเราอย่าอวดเก่งถึงแม้เรารับจากพระเจ้าเราอย่าบอกว่าที่ผมทำได้ดีเพราะว่าผมของผมไม่ใช่ของพระเจ้าเราจะต้องให้สรรเสริญพระเจ้าถึงแม้โบสถ์นี้มันเจริญถึงแม้พันธกิจอย่างนี้เจริญไม่ใช่ผมพระเจ้าถึงแม้ว่า compassion เด็กมากๆไม่ใช่ผมเก่งอวดตัวไม่ได้ไม่ทรงให้เราอวดตัวแต่เรื่องการเก่งนี่เป็นพระกางเกณฑ์ของพระเจ้าเราอวดไม่ได้โอเคต่อไป1เลือกมา2แค่นี้สรุปให้คุณฟังเร็วๆวันนี้ผมพูดได้เกี่ยวกับให้คนที่เป็นสาวกของพระเจ้าแต่ว่าผมคิดว่ามีพี่น้องหลายคนที่ไม่ได้เป็นสาวกของพระเจ้าไม่ได้รู้จักพระเจ้าวันนี้ผม
ขอแนะนำขออ้อนวอนให้คุณนี่นะนับถือพระเจ้าเพราะถ้าไม่มีพระเจ้าคุณไม่มีความหวังคุณเป็นความว่างเปล่าพระเยซูตายเพื่ออะไรครับไว้เข็นเพื่อให้คุณมีความรอดนี่นะครับเมื่อคุณไม่เชื่อพระเจ้าไม่นับถือพระเจ้าไม่เป็นตามพระเจ้าคุณอยู่ฝั่งนี้ถ้าคุณจะไปอีกฝั่งหนึ่งคือสวรรค์ของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าคุณจะต้องนับถือพระเจ้าพระเยซูตายในบ้านเข็นคล้ายๆกับเป็นสถานเพื่อคุณจะได้เป็นสวรรค์ฉะนั้นพี่น้องถ้าคุณไม่เชื่อพระเจ้าวันนี้มีโอกาสขอให้นับถือพระเยซูให้เป็นคนช่วยความบาปของคุณแต่คุณเป็นคนบาปอยากจะรู้ผู้เจ้าไหมอันนี้ง่ายๆภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าข่าวประเสริฐมันเขียนอย่างนี้นะ G O S P E L ข่าวประเสริฐ G คือว่าพระเจ้ารักคุณ The God so loved the world ยอห์น3 ข้อ 16พระเจ้ารักโลกยอมตายรักโลกโอ้แสดงว่า only way มีทางเดียวครับบางคนบอกมีหลายทางไปสวรรค์นี่มีหลายทางไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้บนก็ได้หลังก็ได้แต่ผมบอกไม่จริงถ้าคุณขับรถจริงนะผมว่าคุณไปซ้ายก็ได้ขับรถเป็นซ้ายเดี๋ยวอ้อมมาก็ได้เดี๋ยวตัดทางด่วนก็ได้เดี๋ยวทางสตอร์อะไรต่อเนี่ยแต่ถ้าคุณจะไปสวรรค์มีทางเดียวถ้าคนอื่นบอกมีหลายทางมันไม่จริงผมไม่ได้ไปขับรถพระเจ้ามีคนเดียวถ้าพระเจ้ามีหลายคนผมหรือไปไหนก็ได้แต่ว่าพระเจ้ามีคนเดียวมีทางนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณบอกเซเว่นอีเลฟเว่นคุณไปไหนก็ได้ก็เหมือนกันเราไม่ได้พูดเกี่ยวกับว่าอย่างอื่นหรือว่าการเดินทางเราคือทางสวรรค์ S ทุกคนมีบาปนี่นะทำให้เรานี่นะตัดกับพระเจ้าบาปคือสิ่งที่ตัดความสัมพันธ์กับพระเจ้าบาปไม่ใช่ว่าสิ่งที่เล็กๆน้อยๆไม่ใช่นะในสายตาของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าไม่บอกแล้วก็ทันทีก็อย่างนั้นไม่ใช่ผมคิดขึ้นมาไม่ใช่คุณหมอบอกนั่นเป็นสิ่งไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมบอกเนี่ยคุณหมอบอกเนี่ยความบาปอยู่ในพระคัมภีร์2ที่พระเจ้าพระเยซูเลือดของพระเยซูต้องถ่ายบาปให้เราโดยทั้งชีวิตของพระองค์เลือดบริสุทธิ์เลือดของพระองค์ใช่ไหมพระเยซูไม่ใช่ว่าตัดแขนนี่ไปพระเยซูใช้ชีวิตเนี่ยการถ่ายบาปนี่พระเยซูต้องตายให้เราชีวิตนิรันดรเราไม่ใช่ว่าชีวิตวันสองวันชีวิตนิรันดรผมตายแล้วไม่ใช่เป็นอีกไม่รู้นะไม่มีจบเลยแต่ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาไม่เชื่อพระเจ้าคุณตายแล้วก็ไปฝังในฮงซุยอาทิตย์หน้าผมก็ไปแล้วเขาเรียกว่าเชียงแมงใช่ไหมแต่เขาจีนก็รู้นั่นน่ะเกลือเลยหมดแล้วพ่อของแม่ผมตายไปแล้วจบแล้วแค่นี้สิ้นแล้วแต่ผมไม่อยู่แล้วนะชีวิตผมเดินทางต่อทีนี้เนี่ยในโลกนี้เรียกว่าชั่วคราวนี่ก็ว่าป้ายจอดรถตอนนี้ผมมาจอดที่บางนาแต่ป้ายต่อไปสถานีต่อไปสวงสวรรค์ใช่ไหมครับเอเมนป่ะอ๋อแม่ฟังให้เราตายแล้วไปสวรรค์ ฉะนั้นนะครับคุณเข้าใจทุกอย่างบังคับคนอื่นบังคับคนไม่ได้คุณไม่ได้พ่อแม่คุณตัดสินใจคุณไม่ได้คุณจะต้องให้ let him in คุณจะต้องเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของคุณเองครับคุณไม่ต้องไปคนอื่นนะคุณต้องทำด้วยตัวเองฉะนั้นถ้าพี่น้องวันนี้สงสัยไม่แน่ใจมาคุยกับผมก็ได้คุยคุณอ้อคุณฝ้ายคุณปุ้ยคุณหมอเนี่ยลุงนะถามผมมันรู้ไม่รู้แน่นอนฮะตอนนี้ผมขับรถกลับไปเลยก็พุ่งโดยเฉพาะเมืองไทยนี่อันตรายเหลือเกินเกิดเหตุไม่แน่นอนฉะนั้นวันนี้คือวันรอดไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่ชั่วโมงหน้าตอนนี้นะครับอย่าไปที่โอ๊ยเดี๋ยวรอกันได้เดี๋ยวกลับบ้านกินข้าวแล้วก่อนค่อยมานับถือพระเจ้าไม่ได้เพราะเราไม่รู้แน่นอนใช่ไหมครับง่ายๆเลยเราไม่ต้องไปทำพิธีเราไม่ต้องไปสมาชิก
1 เดือน 2 เดือนทำได้ทันทีขอบคุณพระเจ้าครับ